ไข่เจียวหมูสับไข่ดาวสวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันครับมาเริ่มกันเลยครับเติมน้ำเปล่าซีอิ๊วขาวคลิปนี้ลืมใส่ผงชูรสครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันใหม่เติมน้ำมันเก่านิดหน่อยระหว่างนี้ให้นับเลขไว้ในใจหรือใครจะร้องเพลงก็ได้ครับสังเกตดูที่ขอบถ้าสีเข้มขึ้นก็ให้กลับด้านเริ่มนับเลขใหม่คราวนี้ให้นานกว่าเดิมนิดหน่อยถ้าใครร้องเพลงให้ร้องเพิ่มอีกสัก2 ท่อนครับเสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ
ทำไข่ดาวก็เริ่มต้นแบบเดียวกันครับการผสมน้ำมันแบบนี้ทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นอธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับท่านอื่นทำอาจได้ผลไม่ตรงกันก็เป็นได้ก็ให้คิดเสียว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ